มึงนี่คืออะไรไหลนี่ล่ะคอแล้วนี่ล่ะไหลเกินคอลองผวนสิ หล่อเกินใคร อ้าวไอ้อ้วนทำไมทำหน้าซึมอย่างนั้นวะ ก่อนออกมานี่กูทาครีมกันแดดมาว่ะ มันเกี่ยวอะไรกับทาครีมกันแดดวะ ก็ข้างกระปุกมันเขียนว่าทาเสร็จแล้วมันจะค่อยๆซึมลงไปเอง ไอ้มึงมีอะไรมาเล่าไหม เมื่อวันก่อน ทำไมวะ ไปช่วยพ่อตัดอ้อยมา เหนื่อยและก็เมื่อยมาก แล้วไงวะ ๆ ก็เลยไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำพอออกมาเท่านั้นแหละหายเมื่อยเลย ได้อาบน้ำคืนความสดชื่น เปล่าเจอครีมนวด はいはいはい、返した。